การอักเสบติดเชื้อกับการเกิดมะเร็งคนละเรื่องกันมันเป็นแค่อาการหนึ่งของการเกิดครับบางคนไม่มีอาการเลยครับแค่คำได้ก้อนเฉยๆเรามีโอกาสที่มันจะกลายเป็นมะเร็งผิวหนังบริเวณนั้นได้สวัสดีครับผมนายแพทย์ธนัญชัย อัศดามงคลเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งประจำโรงพยาบาลบางมดครับจริงๆแล้วคำว่าศัลยกรรมหรือว่าการผ่าตัดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาโรคมะเร็งด้วยซ้ำนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีก้อนอะไรที่เต้านมการผ่าตัดเอาก้อนที่เต้านมออกก็เป็นการรักษามะเร็งเรามีก้อนที่ผิวหนังการผ่าตัดเอาก้อนที่ผิวหนังออกก็เป็นการรักษามะเร็งเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงการศัลยกรรมโดยรวมเนี่ยโดยเฉพาะการศัลยกรรมรักษาโรคเนี่ยอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งเป็นขั้นตอนหนึ่งในการรักษามะเร็งด้วยซ้ำก่อนที่จะไปเรื่องของการให้เคมีบำบัดหรือฉายแสงถ้ามันมีก้อนตรงไหนที่สามารถเอาออกได้และเป็นในระยะที่เราสามารถผ่าตัดช่วยเหลือได้อันนั้นเราก็ใช้การทำศัลยกรรมเป็นการผ่าตัดรักษามะเร็งแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการทำศัลยกรรมความงามอันนี้จะไม่ได้กลุ่มหนึ่งนะครับคือถ้าเมื่อกี้เป็นการทำศัลยกรรมผ่าตัดเพื่อรักษาโรคโดยเฉพาะอันนั้นคือช่วยแน่นอนครับเป็นขั้นตอนหนึ่งของการรักษามะเร็งเลยแต่ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการทำศัลยกรรมความงามซึ่งมันเป็นเรื่องความงามมันไม่เกี่ยวกับเรื่องการรักษาเนี่ยอันนี้เราจะแบ่งเป็น3กลุ่มครับคือมีทั้งกลุ่มที่ไม่เพิ่มไม่ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งนะครับกลุ่มที่2ก็คือสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้และกลุ่มที่3คือเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งมากขึ้นด้วยอันนี้จะมีทั้ง3กลุ่มเลยครับหมอยกตัวอย่างครับกลุ่มที่ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งครับก็คือกลุ่มที่เรามีการตัดเนื้อออกยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่หน้าอกใหญ่มากๆมีปัญหาว่าเวลาเดินหรือว่าเวลาทำกิจกรรมแล้วลำบากนะครับบางคนก็หน้าอกใหญ่มากจนปวดบ่าปวดคอเลยพวกนี้การทำศัลยกรรมความงามคือเราจะลดขนาดหน้าอกใช่ไหมครับเราก็จะยกกระชับหน้าอกขึ้นดังนั้นเนี่ยในขั้นตอนการผ่าตัดมันมีการตัดเนื้อเต้านมออกบางส่วนด้วยเพื่อให้ขนาดหน้าอกเล็กลงอันนี้แหละครับการที่เราตัดเนื้อเต้านมออกเนี่ยมันก็ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งเต้านมด้วยเพราะเนื้อเต้านมที่เหลือน้อยลงอย่างเช่นถ้าเราตัดเนื้อเต้านมออกไป 50% ครับโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดมะเร็งเต้านมในอนาคตเนี่ยมันก็ลดไป 50% ใช่ไหมครับถ้าเราตัดเนื้อเต้านมออกหมดเลยนะครับยกอย่างเช่นผู้หญิงอยากจะแปลงเพศเป็นผู้ชายอันนี้เขาเรียกว่าเป็น transgender mastectomy คือเราตัดเนื้อเต้านมออกหมดเลย 100% เลยอันนี้ครับนอกจากเป็นการทำศัลยกรรมความงามแล้วในถ้าเรื่องของมะเร็งเนี่ยมันก็ลดโอกาสการเกิดมะเร็ง 100% เลยเพราะมันไม่เหลือเนื้อเต้านมที่จะเกิดมะเร็งเต้านมเลยกลุ่มที่2ครับกลุ่มที่2ก็คือเป็นการทำศัลยกรรมความงามที่ไม่ลดแล้วก็ไม่เพิ่มความเสี่ยงพูดง่ายๆคือไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเกิดมะเร็งเลยอันนี้คือการทำศัลยกรรมความงามที่ปลอดภัยที่ได้มาตรฐานทางการแพทย์ครับยกตัวอย่างครับสมมติว่าเราจะเสริมหน้าอกเนี่ยเราใส่ถุงซิลิโคนเข้าไปใช่ไหมครับถุงซิลิโคนถ้าเกิดมันถูกต้องตามหลักการแพทย์คือผ่าน FDA แล้วผ่านอย.แล้วพวกนี้เขาเรียกเป็น medical grade implant หรือว่าเป็น implantable grade พูดง่ายๆคือเขามีการรับรองวิจัยมาแล้วว่าสามารถใส่ในร่างกายคนเราได้อย่างปลอดภัยอันนี้ครับเขาก็จะวิจัยมาแล้วว่ามันปลอดภัยต่อการเกิดมะเร็งเต้านมหรือว่าปลอดภัยต่อการเกิดมะเร็งต่างๆคือไม่ใช่สารในการก่อมะเร็งอย่างถุงซิลิโคนก็ต้องมีแบบที่ไม่มาตรฐานก็มีนะครับบางทีก็เป็นถุงซิลิโคนที่ไม่ได้ผ่านอย.เลยพวกนี้ก็จะราคาต่ำมากแล้วก็เราก็ไม่รู้เลยว่าเจลที่ใส่ข้างในเป็นอะไรตัวถุงมันเป็นถุงอะไรก็ไม่รู้เลยนะครับอันนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในกลุ่มนี้ครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใส่ในร่างกายหรือว่าเป็นพวกฉีดครับเช่นฟิลเลอร์โบท็อกซ์ทุกอย่างครับถ้ามันผ่านได้มาตรฐานทางการแพทย์ผ่าน FDA ผ่านอย.แล้วเนี่ยอันนี้ครับก็ถือว่าเป็นสารที่ไม่ได้ก่อให้เกิดมะเร็งเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างถูกวิธีเนี่ยโอกาสเกิดมะเร็งก็ไม่มากและไม่น้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเราทำศัลยกรรมความงามไปครับถ้าเราทำถูกต้องนะครับเราก็ต้องตรวจเช็คอย่างเดียวตรวจเช็คดูดีครับยกอย่างเช่นเราเสริมซิลิโคนเต้านมไปครับอย่างโอกาสเกิดมะเร็งเต้านมก็เท่าเดิมครับก็เท่าเดิมไม่มากไม่ลดเนี่ยเราก็ต้องตรวจเช็คสกรีนนิ่งการเกิดมะเร็งเต้านมต่อเหมือนเดิมอันนี้คือกลุ่มที่2ครับคือถ้าใช้วัสดุอุปกรณ์หรือสารต่างๆที่มันได้มาตรฐานทางการแพทย์โอกาสเกิดมะเร็งจะเท่าเดิมครับไม่เกี่ยวข้องกันเมื่อไงคือไม่เกี่ยวข้องกันส่วนกลุ่มที่3ครับอันนี้สำคัญมากครับถ้าเราทำศัลยกรรมความงามแล้วใช้วัสดุหรือว่าสารต่างๆที่มันไม่ได้รับรองมาตรฐานบางทีฉีดกับคนที่ไม่ใช่แพทย์ด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่หมอด้วยซ้ำเป็นหมอกระเป๋าแล้วก็สารที่ฉีดก็ไม่รู้สารอะไรไม่ได้ผ่านอย.ไม่ได้ผ่านการรับรองทางคุณภาพของการแพทย์อันนี้ถือว่าเสี่ยงมากครับเสี่ยงมากเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นสารก่อมะเร็งหรือไม่บางทีไม่ก่อมะเร็งแต่ว่ามันสะสมเรื่อยๆและก่อมะเร็งในอนาคตก็มีดังนั้นในกลุ่มที่3นี่อันตรายมากที่เจอบ่อยๆครับเช่นคนไข้ฉีดซิลิโคนเหลวเข้ามาไม่ว่าจะฉีดซิลิโคนเหลวเข้าที่ใบหน้าเข้าที่
เต้านมหรืออวัยวะเพศพวกนี้นะครับในระยะยาวครับมีโอกาสที่มันจะเกิดเป็นก้อนแข็งๆแล้วมีโอกาสที่มันจะกลายเป็นมะเร็งผิวหนังบริเวณนั้นได้อันนี้ก็คือถ้าเราทำไม่ได้มาตรฐานก็จะเป็นกลุ่มที่3เลยคือมีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งชนิดต่างๆมากขึ้นด้วยการอักเสบติดเชื้อกับการเกิดมะเร็งคนละเรื่องกันอย่างเช่นการเสริมจมูกครับถ้าเราเสริมด้วยวัสดุที่ถูกต้องทางการแพทย์คือเป็นซิลิโคนที่ผ่านมาตรฐานมานะครับถึงแม้มันจะทะลุนะอันนี้คือแสดงว่าเราทำไม่พอดีโครงสร้างเช่นบางคนเนี่ยจมูกบางแต่เสริมซิลิโคนสูงเกินไปซิลิโคนแข็งเกินไปมันมีโอกาสทะลุได้การทะลุการอักเสบติดเชื้อเนี่ยคนละเรื่องกับเรื่องของการเกิดมะเร็งนะครับไม่เกี่ยวกันครับคือถ้าสารตัวนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดมะเร็งเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้มันจะเกิดปัญหาทางการแพทย์เป็นคอมพลิเคชันแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งมากขึ้นอย่างเช่นถ้ามันอักเสบติดเชื้อครับเราก็จะเอาสารนั้นออกเอาแท่งซิลิโคนออกแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อจนหายก็จะจบครับจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งมันมีลักษณะเปลี่ยนแปลงครับเช่นมะเร็งผิวหนังเนี่ยมันก็จะมีก้อนที่มันขนาดโตขึ้นเรื่อยๆอันที่2ถ้ามันเกิดมะเร็งบางทีมันก็จะเกิดการอักเสบที่ผิวหนังร่วมด้วยนะก็จะมีเลือดออกมีน้ำเหลืองออกมีการติดเชื้อมีหนองออกเลยครับอะไรที่มันมีลักษณะที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับขนาดใหญ่ขึ้นหรือว่ามีเรื่องของการอักเสบติดเชื้อที่มีโอกาสที่จะเกิดได้เพราะว่ามันเกิดจากอักเสบติดเชื้อจากสารที่ใส่เข้าไปที่สารที่ไม่ได้มาตรฐานแต่ถ้ามันเป็นสารที่มาตรฐานครับจึงมันอักเสบติดเชื้อยังไงมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันว่ามันจะเกิดเป็นมะเร็งได้ไม่เกี่ยวกันครับมันเป็นแค่อาการหนึ่งของการเกิดครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราเป็นมะเร็งเต้านมครับบางคนไม่มีอาการเลยครับแค่คำได้ก้อนเฉยๆอันนี้ครับแต่ว่าลักษณะก้อนเนี่ยเวลาเขาไปตรวจอุลตราซาวด์แมมโมแกรมแล้วมันรีพอร์ตว่ามีลักษณะก้อนที่เหมือนจะเป็นมะเร็งอันนี้เราก็จะแนะนำให้ตัดชิ้นเนื้อมาตรวจก่อนพอตัดชิ้นเนื้อมาตรวจปุ๊บถ้าเป็นมะเร็งเราก็รักษาแต่บางคนถ้าตัดชิ้นเนื้อมาตรวจแล้วไม่ใช่มะเร็งก็จบไม่ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆอาการแรกของการเกิดมะเร็งไม่เกี่ยวกับคืออาการอักเสบติดเชื้อเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งครับถ้ามะเร็งมันเป็นมากขึ้นแล้วมันลุกลามโดยเฉพาะลุกลามมาที่แถวผิวหนังเนี่ยก็มีโอกาสที่ผิวหนังจะอักเสบติดเชื้อแต่ว่าโดยทั่วไปครับถ้าเราเจอในระยะแรกครับมันก็จะเจอแค่เป็นก้อนทั่วไปบางคนไม่มีอาการเลยครับมันจะเป็นไซเลนส์เป็นเขาเรียกเป็นมะเร็งแบบไม่มีอาการอันนี้ยิ่งดีครับคือถ้าเราเจอตอนไม่มีอาการแสดงว่าเราตรวจสกรีนนิ่งได้เร็วส่วนมากก็จะเป็นตอนระยะแรกๆซึ่งสามารถผ่าตัดรักษาได้หรือว่าให้เคมีบำบัดหรือฉายแสงรักษาได้